หลุดคลิปฉากใหญ่ฟาส9ดอมทอเรตโต้จัดเต็มสุดอลังการมีซากเครื่องบินยักษ์อลังการสุดๆสำหรับหนังฟอร์มยักษ์ Fast and Furious 9 หรือ Fast 9 โดยภาคนี้มีคิวมาถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดใกล้เคียงในระหว่างวันที่ 1 ถึง 27 กรกฎาคมนี้ล่าสุดใน IG ของวินดีเซลนักแสดงนำในเรื่องรับบทเป็นดอมโทเรโตได้โพสต์คลิปขณะถ่ายทำภาพยนตร์ในลอนดอนเป็นฉากแอคชั่นใหญ่ที่ระเบิดความมันแบบสุดๆโดยคลิปนี้มีความยาว 22 วิพร้อมกับเผยฉากสุดอลังการของหนังด้วยโดยคลิปนี้เป็นการถ่ายทำหนังในวันที่ 6 แล้วโดยมีไทลิส กิฟสันรับบทเป็นโรมันเพียร์สรวมถึงลูดาคริสรับบทเป็นเท็ดเข้าฉากนี้ด้วยโดยเป็นฉากที่มีซากปรักผักพังของอาคารรวมไปถึงซากเครื่องบินขนาดยักษ์และต้นไม้ที่ล้มระเนระนาดด้วยจากนี้ก็คงต้องรอจับตาว่านักแสดงนำในเรื่องทั้งหมดจะมีคิวมาถ่ายทำใน4จังหวัดวันไหนกันบ้างเราจะรีบมารายงานให้ทราบก่อนใครเลยละค่ะท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากติดตามวินดีเซลหรือไทริส กิฟสันเราจะทิ้งลิงก์ของ IG ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับข่าวนี้เราเพียงแค่ต้องการนำเสนอข่าวเพื่อเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะสปอยหรือทำให้ไม่เซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้นหากท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วไม่สบายใจเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่เสียสละเวลามาดูคลิปนี้จนจบวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ TRN คนอ่านข่าวขอบคุณค่ะ